พูดแต่แม่งติดกับตัวเล็งเลยวะเนี่ยชัวจะทำไงเนี่ยติดโดนตัวนั้นแหละแต่ไม่โดนไม่กดไปเล็งไปนิดจะบึมนะมันก็ปรับย้ายตัวเองมาใหม่แล้วก็อัดใส่ฮะนี่เว้ยโอ้โหมีรถมาเป็นไงครับจะมองนะขึ้นเลยนะฮะโดนตรงไหนเสื้อวิ่งอยู่เวลาคนดูภาพบั๊กเนี้ยฮะกระโดดเข้าไปแล้วทำไมมันออกมาอีกจบแล้วจุดนี้นะครับเต้นช่วยเต้นช่วยดาวเฉยตอกระเบิดง่ายๆเลยไอ้ดับพุ่ง
ทีวีไม่เห็น ไม่เห็นวะอ๋อนู่นไงมีแค่เลย โอ้ยเจ็บไหมเจ็บอยู่นะโอ้ไม่เจ็บเลย